วัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง State Metal ครับวันนี้เราพามาพี่ทอนครับกลับมาหาแกอีกครั้งหลังจากที่ตอนนั้นเราเอาซิลิก้ามาทำแอบซองนะครับเห็นโปรเจกต์ Toyota MRS ครับซึ่งตอนนี้เสร็จแล้วอยู่ข้างหน้านี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ Toyota MRS วางเครื่อง 2GR V6 3005 ครับและที่สำคัญชนกับเกียร์ DSG จาก Sirocco ครับโอ้โหโปรเจกต์นี้โหดมากก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าติดตามพอดีพี่ทอนบอกว่าเสร็จแล้วรถขับได้ปกติแล้ววันนี้เราเลยอยากที่จะพาเพื่อนๆมาชมครับอยากจะมารู้ว่ารถที่มีบอดี้เบาแบบนี้แล้ววางเครื่องบล็อก V แถมได้เกียร์ฉลาดของ Sirocco เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปเจาะลึกกันแต่ตอนนี้ร้อนโคตร ถ้าให้พูดถึงเครื่องยนต์ V6 ในตำนานทั้งแรงนุ่มและทนต้องมีชื่อ 2GR FE อย่างแน่นอนครับนี่คือขุมพลังเบนซิน 3.5 ลิตร V6 24 วาล์วมีแรงม้าเฉียด280 ตัวด้วยความสมบูรณ์แบบนี้ Toyota จึงจับมันวางในรถระดับท็อปเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็น Alphard Camry V6 ตระกูล Lexus ครับรวมไปถึงสปอร์ตดิบๆอย่าง Lotus ด้วยครับขอเซฟฟิลก่อนเลยแล้วกันโอ้ยคันนี้แอร์เย็นนะเนี่ยแอร์เย็นฮะต้องแอร์เย็นไว้ก่อนคันนี้นี่เจ้าของเขาใช้งานเลยป่ะครับใช้งานใช่ครับใช้งานเลยใช้งานใช้ชีวิตประจำวันขับไปกินกาแฟตอนนี้ก็แบบเขาก็ขับไปแล้วก็หาข้อบกพร่องไว้แล้วก็กลับมาปรับจูนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยให้มันแบบเสถียรขึ้นเพราะว่าเกียร์ DSG อย่างเงี้ยพอมันใส่ปุ๊บพอใส่กับกล่องแม็กเงี้ยแล้วก็แบบค่อยๆคือสแตนดาร์ดมันได้อยู่แล้วครับแต่การจะทำให้มันเนียนมันต้องใช้เวลาในการค่อยๆหาข้อมูลแล้วก็ค่อยๆใส่ค่าเข้าไปเหมือนแบบการเหยียบคันเร่งการยกคันเร่งหรือการต่อเกียร์อะไรเงี้ยมันกำลังทำให้มันสมูทขึ้นแต่ตอนนี้ก็น่าจะได้มา 70-80% แล้วเพราะนี่ก็เป็นคันแรกด้วยที่ทำใช่ครับมันก็เลยต้องลองผิดลองถูกหน่อยใช่แต่ถือว่ายากไหมก็ยากไหมก็ยากอยู่ครับเพราะความละเอียดรายละเอียดมันเยอะมากเลยครับดูแล้วเรื่องพวกแบบแมคานิกน่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่ป่ะใช่ฮะมันจะไปวุ่นวายเรื่องกล่องเรื่องอะไรพวกนี้ใช่ไหมใช่การที่กล่องกับกล่องเกียร์แล้วก็เครื่องให้มันแบบแมทกันหรือพันกันอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเราขับในซอยอย่างเงี้ยครับแล้วจริงๆเราแตะคันเร่งนิดเดียวยิงประมาณไม่ถึง 5% เลยครับตีสัก 5%แล้วแบบเราแบบไม่ได้เซ็ตเงี้ยลด 5% ปุ๊บมันจะไปเลยมันจะกระตุกเลยใช่ป่ะใช่ฮะคือคันเร่งมันจะเซนซิทีฟมากเหมือนกับว่าสะเทือนนิดหน่อยอะขาเราก็ตกนิดนึงอะมันบึ้มไปแล้วตอนนี้ก็ปรับตอนนี้ดีขึ้นแล้วขับทางไกลขับในซอยอย่างเงี้ยคันเร่งเบาๆกอได้เหยียบได้คอนเซ็ปต์ของเจ้าของรถนะครับก็คือเขาอยากให้แบบมันดูแบบโอเอ็มมากที่สุดดูเดิมมากที่สุดถ้าเกิดเรามองจากภายในคือมันจะเดิมไปหมดเลยดูไม่ออกนะเนี่ยใช่ฮะคืออย่างจอเนี่ยเขาอยากใช้จอเดิมอยากให้ใช้จอเดิมวัดรอบเดิมอะไรฮะขึ้นหมดไหมขึ้นหมดฮะขึ้นหมดทุกอย่างเกณฑ์น้ำมันความเร็ววัดรอบตรงความร้อนตรงหมดเลยฮะอยากให้มองมาข้างนอกแล้วแบบเดิมดูไม่รู้อ่ะใช่แต่ล้อมันต้องใหญ่กว่าปกติป่ะเหมือนเขาอยากได้ล้อไซส์ประมาณนี้อยู่แล้วยิ่งตัวนี้พี่เนี่ยเดิมเลยฮะไอ้ด้ามเกียร์ในปกติก็ใช้เป็นด้ามของซิลิโคนด้ามของตัวเกียร์หมดเลยอันนี้เขาต้องการให้มันใช้แบบของเดิมไม่ได้อยากให้ดูทรงเดิมแล้วสามารถใช้งานได้จริงด้วยอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นเกียร์เซมิฮะเซมิใช่ถ้าเกียร์ MS เนี่ยมันจะมีเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้และเกียร์เซมิที่อันนี้มันจะมีบวกลบที่แบบว่าเหมือนอันนี้ได้อันนี้เราก็ใช้งานได้ปกติเหรอใช้งานได้ครับเข้า N เข้า R ได้ปกติใช่ครับเวลาเข้าเกียร์หลังก็จะเข้าจากด้านตรงนี้แหละเข้า R เข้า N เกียร์ว่างบวกลบก็ใช้ตรงนี้ได้เลยครับผมแต่ก็มี Paddle Shift ด้วยตอนนี้ทำขึ้นมาเพิ่มทำบวกลบ Paddle Shift ขึ้นมาเผื่อชอบตรงนี้หรืออยากจะดึงตรงนี้ก็ได้2อย่างเลยเจ๋งเลยอันนี้ที่คือความยากนี่แหละครับยากโดยที่ว่าต้องเอาของเดิมแล้วก็ให้กล่องซิ่งมันอ่านของเดิมให้ได้เนี่ยนะครับอย่างรถ MRS เนี่ยมันเป็นยุคประมาณยุค 2000 ต้นๆนะฮะมันจะไม่ใช่แคนบัสจ๋าๆนี่แหละมันจะมีความยากตรงที่ว่ามันมีระบบมัลติเพกระบบลีนต้องมานั่งไล่กันว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอ่านยังไงมันฟังก์ชันมันเป็นยังไงก็ค่อยๆไล่กันระบบ
จนไอ้ตัวนี้มันใช้งานได้ แล้วก็ให้มันต่อลิงก์กับจอลิงก์กับตัวเพดเดิลชิป คือความยากกันตรงนี้เลยอะ ใช่ฮะ เครื่องเราไม่ได้ทำป่ะตัวนี้ เดิมๆนะครับ เดิมๆใช่ไหม เดิมๆเลยโปะเกียร์ดีจีเข้าไป เสียงมันก็แบบนุ่มๆรถบ้านอะไรอย่าง ค เงี้ย รับพออยู่เกียร์ดีเงี้ยเขาจะเซตให้แบบว่าให้มันเปลี่ยนเกียร์ให้ไวเหมือนเกียร์ออโต้ครับให้มันขับสบายๆเนี่ยเกียร์6ละครับมีทั้งหมด6เกียร์ มี6เกียร์ เขาเร่งกับเบาเพราะว่าไม่เน้นลากรอบ เน้นขับเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ให้แบบว่าประหยัดน้ำมันแล้วขับแบบแล้วก็ชั่วโมง5กับชิวๆไปเรื่อย มันขับเหมือนรถบ้านเลยเนาะ ครับ รถเกียร์ออโต้แบบปกติเลยอะแต่คือรถมันเล็กไงแล้วเครื่องมันใหญ่อะอันนี้ต้องขึ้นไดโน่ไปจบกี่ม้าเนี่ยเครื่องเดิม 280 290ครับเกือบ300 ๆเอาเรื่องนี้เดิม เดิมๆ มีแค่กองใช่ไหมที่จากที่เห็น ใช่ครับมีให้กรองอากาศแล้วก็มีเฮด แค่นั้นเอง ใช่ เรายังไม่ได้ ข้างในไม่ได้ยุ่งเลย อ๋อ ข้างในไม่ได้ยุ่งออกมาเลยครับ กับบอดี้น้ำหนักแค่นี้แล้วเครื่องแรงม้าขนาดนี้ก็เหลือเฟือแล้วนะ โอ้เป็นฟิลแล้ว แล้ว NA ด้วยแบบเครื่องไม่ได้แกะ อ่า ขี่ยาว ใช่ ๆแต่ดูแล้วน่าจะไปหมดกับระบบเกียร์เยอะ ใช่ครับงบไปหมดกับระบบเกียร์เยอะนะเพราะว่ามันเริ่มใหม่อะครับ อ่า เราแบบไม่มีโน้ตฮาแล้วยังไม่มีแบบว่าแบบเราต้องไปซื้อต้นแบบมาก่อน อ่า ต่างประเทศนะครับพี่ทอมมี่อะเจ้าของเขาไปซื้อมา อ๋อ ไปซื้อพวกอะแดปเตอร์ ซื้อเพาไปซื้ออะไรมาโอ้โหมันก็หลายบาทนะ เกือบแสนนะ เพราะเมื่อกี้คุยกับพ่อเราก็คือถ้าเป็น MRJ มาทูมันก็จะจบได้ถูกกว่าง่ายกว่า แต่มันก็จะแบบไม่มีลูกเล่นพวกนี้ฮะ อ่า มันก็จะง่ายๆเกียร์ธรรมดา แต่อันนี้แบบได้ความฉลาดของเกียร์ด้วย ใช่ครับ และแถมใช้งานชิวๆอันนี้ก็ขี่ได้ทุกวันเลยนะอย่างเงี้ยนี้เวลาถ้าส่วนใหญ่เวลาที่กดนี่เราใช้ pedal shift กันไหมหรือว่าตอนนี้ก็ยังเป็นเท้าธรรมดาอยู่ ตอนนี้มันจะมีทั้งหมด2โหมดครับ อ่า มันจะมีโหมดเกียร์ดี อ่า เหมือนเกียร์ดีก็คือที่เราขับใช้ชีวิตประจำวันวิ่งชิว ครับ ๆกับอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดเกียร์เอ็มก็คือเป็นแมนนวลละ อืม ใช้เพนชิปหรือว่าใช้ตัวด้ามเกียร์เนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนเกียร์ถ้าเกิดเรากดเพนชิปค้างไว้ประมาณ2-3 วิมันจะเป็นเอ็ม อ๋อมันจะมีเขียน D กับ M M ใช่ ก็คือเราก็ใช้ pedal shift ใช่ไหม เต็มที่เลย ใช้ด้ามได้ ได้ฟิลดีพอกดเสียงมันมาเลยนะ ใช่ ตอนแรกยังแบบบ้านๆอยู่เลย คือถ้าแบบขับเดินเบานี่รถบ้านเลยนะ แต่พอกดแล้วเสียงมาเลยอ่ะ มาเลยอะผมกลับมาเป็นเกียร์ดีผมกดค้างแล้วกลับมาเป็นเกียร์ดีอะ อ่า ถ้าเกิดเราเหยียบคันเร่งอย่างเงี้ยหนักๆเราคลิกดาวน์มันก็จะลงมา4 อ๋อ มันจะเหมือนรถสแตนดาร์ดนะฮะ อ๋อมันจะลงมาให้เรา ใช่ครับเราคลิกดาวน์แล้วก็มันจะมีอีกอันหนึ่งที่เขาทำเพิ่มเข้ามา อ่า ก็คือในระหว่างที่เราอยู่เกียร์ดีอย่างเงี้ย อืม ถ้าเราอยากลดเกียร์ลงมาแบบว่าโดยกระทันหันเลยก็สามารถกดได้เหมือนกันโดยการกดที่เป็นชิปเนี่ยเพื่อการลดเกียร์ อืม แล้วก็คือผมก็เพิ่งรู้ด้วยว่าเขาเซ็ตไว้ก็คือกดปุ๊บเนี่ยพอกดค้างเนี่ย อืม สมมติว่าเราอยู่เกียร์4แล้วเรากดตรงเนี้ยลดเกียร์ลงมาค้างไว้เนี่ย อืม มันจะคาอยู่เกียร์3ค้างไว้ตลอดจนกว่าเราจะปล่อยสมมติไม่ได้อยู่เกียร์4เรากดมันก็เลยแบบอย่างเงี้ยพอเราปล่อยมันก็เป็นเกียร์4อะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้มันน่าจะเป็นระบบที่มันต้องเซตใหม่ตรงที่ว่าถ้าเกิดเราอย่างเงี้ยเราต้องยกคันเร่งขึ้นมาหน่อย อ่า เพราะไม่งั้นมันเหมือนจังหวะคัดมันลื่นนะ อ่า มันก็จะมีตรงนี้ที่ต้องแบบทำให้มันเนียนกว่าเดิม แต่เสียงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ไม่น่าเชื่อว่าเป็นเสียงเครื่องจากเอาผ่านเนอะ รถบ้านนะเอา แต่ ผ่านแคมรี่ ถ้าเราใช้งานเราก็จะเป็นเกียร์เป็นโหมดดีนี่แหละ ใช่ แล้วเราอยากจะแซงเราก็คลิกดาวน์ไป ใช่ครับคลิกดาวน์ก็ได้หรือว่าจะเปลี่ยนเกียร์เองก็ได้ เอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะ รถแรงใส่เองเลย รถเลย ท้ายออกแล้วเมื่อกี้ ท้องมันเยอะอะ ใช่ฮะเลื้อยแล้วเมื่อกี้ แต่เสียงมันได้ดีกว่า อันนี้จะเป็นท่อที่เขาสั่งนอกมาเลย US ของเขาอ่ะคือเขาอยากได้เสียงที่มันแบบเหมือนซุปเปอร์คาร์ฮะคือปกติแล้วอย่างถ้าเป็นเครื่องยนต์4 สูบมันก็จะมีสูตร421 41อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งคันนี้6
6 สูบอย่างเงี้ยเขาก็อยากได้เป็น 61 ซึ่งมันน้อยมากและทำยาก อ๋อ ปกติจะเป็น 631ถ้าส่วนใหญ่เขาซื้อมาแค่ตัวคอนเนคเตอร์อย่างเดียวครับ อ๋อ แล้วก็ให้ทางร้านท่อบิวอัพที่อยู่ทางบางกรวยเขาเป็นคนขึ้นมาให้ เดินต่ออีกทีหนึ่ง ใช่ฮะ ก็ซื้อมาส่วนหนึ่งแล้วก็มาทำที่ไทยอีกส่วนหนึ่ง ใช่ แต่ถ้าเราเป็นดี มันโอกาสที่เราจะต่อเกียร์จะสมูทกว่าไหม สมูทกว่าครับ ใช่ไหม ใช่ครับเพราะว่าตอนเนี้ยจังหวะชิปคัทมันยังไม่ค่อยลงตัวมาก จังหวะ KM บางทีมันจะมีแบบบางทีเราอาจจะล่อมันเลยไปบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้า คือมันจะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ แต่ซาวเซอร์ได้เลยนะครับ มันก็ไปเอาเรื่องเหมือนกันนะไอ้นี่เนี่ย โอ้ยเด300 ม้านี่ แล้ว สุด ประเด็นคือเครื่องมันอยู่หลังไงมันก็ ใช่ ขับหลังอ่ะมันก็เหมือนขับหลังอ่ะตูดมันก็จะสะบัดหน่อย ๆก็เมื่อกี้ใครขับขนาดนี้เกียร์ 1 เกียร์ 2 กดโอ้โหเลื้อยเลย สำหรับรถใช้งานนี่คือเขาดีเลยนะ มี ครับ ท้องนะเวลาจะแซงเวลาจะอะไร กดก็เร่งก็ไปเลย รถมาคันกับปิ้วเดียวถ้าไปวิ่งในสนามมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ย โอ้โห คุมยากไหมถ้าอย่างเงี้ยถ้าในความรู้สึกเราที่เราวิ่งเซอร์กิตอะ ผมว่าอย่างนี้ก็น่าจะคุมยากอยู่นะ เพราะว่าท้องมันเยอะมาก อยู่ที่การตั้งค่าคันเร่งกับคนขับว่าจะกดคันเร่งได้เนียนแค่ไหน เพราะว่าถ้าท้องมันเยอะอย่างนี้เวลาเราออกจากโค้งมันกดไม่ดีมันอาจจะไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยมันจะปัดได้อะไรเงี้ยต้องค่อยๆก๊อปแต่ผมว่าน่าจะฟีลคล้ายๆขับเทอร์โบอะ ก็ต้องคันเร่งต้องเนียนๆหน่อย เนียนๆหน่อยถ้าแวดมาเนี่ยแบบจะเป็นแบบเมื่อกี้ มันจะเนืองกว่าเยอะเลยเนาะ ใช่ฮะ แต่อันเนี้ยจะมีความเป็นซิโลโคแล้วพอเป็นดีแล้วมันจะไม่ตามไอ้นี่เราเลยเนาะ ใช่สมมติว่าผมเหยียบคลิกดาวน์ อะไรอย่างงี้ได้ ได้ มันต้องคิดดาวหน่อยฮะ ต้องแบบเหยียบไปมากกว่านี้ เพราะแต่ถ้ามันพอเป็นดีปุ๊บอารมณ์คือซิโลโคเลยนะครับ เกียร์แม่งแบบเวลามันสับมันแบบเร็วดีเนาะนี่ก็หวานแล้วนะ หวานเจี๊ยบเลย คือแบบสำหรับเครื่องเดิมๆจากเชียงกงยกลงอะไรอย่างเงี้ย ครับ แล้วก็บวกกับได้เกียร์แบบตื้อๆแบบเนี้ยบอดี้มันเบาด้วยเนาะมันรู้สึกว่ามันพาไปปิวเลยอะ คือเครื่องมันอยู่กับรถแบบรถตู้เงี้ย อืม รถแคมรี่เงี้ยหนักตัน 3 ตัน 4เงี้ยนี่หนักยังไม่ถึงตันนะฮะ มันเบามากเลยนะครับ แล้วเราก็เข้าปกติแค่นี้นะ ใช่ครับแล้วก็ไปได้เลย โอ้เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนเกียร์ออโต้ธรรมดาเลย อันนี้คือโหมดดีแล้วก็เหยียบปกติแต่ต้องคลิกดาวน์หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับถ้าเกิดเราอยากไปเร็วก็คลิกดาวน์หน่อยอะไรเงี้ยครับ เหมือนขับรถไอ้นี่เลยอะขับรถเกียร์ออโต้ปกติเลยอะ โอ้เอาเรื่องแล้วเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะ มีท้ายออกนิดๆด้วยนะ สนุกเวลาเปลี่ยนเกียร์เหมือนซีโรโคเลยอ่ะถ้าเป็นโหมดดีอ๋อถ้าเราจุ่มน้อยมันจะตัดให้เราเปลี่ยนไวเลย คันเร่งของเปอร์เซ็นต์มันเท่านี้ก็คือเหมือนเราขับรถบ้านอะไรเงี้ยครับคือถ้าเราไปแบบเกิน 80% อะไรเงี้ยมันก็คิดว่าเราต้องการเรียกทอร์กเรียกแรงม้ามันก็จะลากรอบไปเรา อ๋อขึ้นอยู่กับคันเร่ง ครับ แต่รู้สึกเลยว่าหน้าเบา เบาอะเพราะว่าเครื่องมันอยู่ด้านหลังด้วย รู้สึกว่าหน้าเบาก ดที่หน้ารอยนะ กดทีหน้ายกเลยอะแต่ถ้าเปลี่ยนเร็วมันก็จะนุ่มหน่อยแต่มันก็ได้อยู่นะ ได้คือเราลากสุดๆมันจะต้มแต่นี่มันจะเหมือนว่ามันมีสลิปนิดนึงอะ แต่พอเป็นเอ็มแล้วแรงกว่ากันคนละเรื่องเลยนะ ตูดนี่คือแบบสะบัดเลยคือเหมือนพอเป็นดีแล้วมันอ๋อเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนดีได้ ครับ พอเป็นดีเหมือนมันจะไม่กระโชกห้างเท่าเอ็ม ใช่ หรือเพราะเอ็มเราอยู่เกียร์ต่ ใช่เอ็มเราสามารถเลือกเกียร์ที่จะออกได้ครับเกียร์2เกียร์3เราออกได้ ำหน้ามันลอยแล้วแบบไอ้นี่เลยโยกเลย แต่บางทีดีอย่างเงี้ยเราอยู่เกียร์2เกียร์3เราคลิกดาวน์ปุ๊บมันสับเกียร์ขึ้นให้เราเลย เฮ้ยแต่เอ็มก็สนุกว่ะ
แต่ถ้ารอบไม่สัมพันธ์มันก็จะแปลกๆเหมือนเวลาเข้า4เมื่อกี้มันเข้าเร็วไปแล้วมันรู้สึกแปลก ตอนนี้มันต้องไปเซตเพิ่มเติมมาว่าให้มันชิปคัทให้มันเร็วกว่านี้หรือว่าแบบให้แบบเวลาจังหวะเกียร์กับเครื่องให้มันสัมพันธ์มากกว่านี้เพราะว่าเหมือนเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้มันยังไม่ค่อยลงตัวตรงที่ว่าพอสับเกียร์มันมีสลิปนิดนึงมันแบบมันเหมือนรืดนิดนึงแล้วมันถึงจะเข้าให้ แต่รู้สึกจะเป็นตอน4ป่ะ ครับใช่ ตอน1 2อะไรเงี้ยโอ้รู้สึกโอเคแต่พอ4มันรืดขึ้นไปนิดนึง เขารู้สึกเหมือนแบบคัดลื่น อ่า เป็นโปรเจกต์แปลกแล้วก็เรียกว่าน่าจะเกือบ 70% แล้วเนาะ 70-80% ครับผม แต่ที่เมื่อกี้เราไปลองก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะโหมด M นี่ใช้ได้เลยรู้สึกเลยว่าหน้ามันเบาลองทำไปแล้วเนี่ยเรายังขาดเหลืออะไรบ้างอะกับโปรเจกต์นี้ เรื่องแมคานิกอะผมว่ามันโอเคอะลงตัวแล้วตอนนี้เหลือแค่การปรับจูนให้เครื่องกับเกียร์เนี่ยมันสัมพันธ์กันแล้วจังหวะชิปคัทจังหวะเลดแม็กชินอะไรพวกนี้ก็คือแบบรอให้มันแบบเวลาเราขับเกมอย่างที่พี่ขับเมื่อกี้ก็คือแบบบางทีมันจะมีวืดมีว่างบ้างอะไรเงี้ย พอเข้า4ปุ๊บมันเหมือนรอบมันคล้ายๆฟีลแบบวืดไปนิดนึง ใช่ตอนนี้ดีมันได้แล้วตอนนี้ก็เหลือปรับ M แล้วแบบเล็กน้อยแบบมันเหลือตอนนี้ที่ผมลองอ่ะเหลือแค่แบบเดินเบารายละเอียด เก็บเล็กเก็บน้อย ส่วนในเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์ในระบบแมคานิกเนี่ยโอเคแล้วแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีโปรเจกต์เพิ่มเติมแหละเจ้าของรถเขาแบบ ก็ต้อง ทำนู่นทำนี่ อยู่ดีๆเขาถึงมาเริ่มโปรเจกต์เครื่องตัวนี้ก่อนไอ้ 2GR เนี่ยพ่อเราเชียร์มากเลย 2GR เนี่ย พ่อเราเชียร์มากเลยนะ ก็มันเป็นเครื่องที่ถ้าเราดูจากต่างประเทศแล้วดูตัวอย่างก็คือต่างประเทศเขาทำกันเยอะ ครับ วางในบอดี้ M2 ซะมากกว่าอย่าง MIS เนี่ยก็มีเหมือนกันแต่ก็มีน้อย คือเรามองแล้วอะดูจากต้นทุนแล้วอะมันน่าจะเวิร์กกว่า เครื่องมันก็หาได้ทั่วไป 2GR ราคาน่าจะยังไม่สูงด้วยตอนเนี้ย ใช่ครับอย่างที่ผมบอกอะคือใส่เข้าไปปุ๊บแบบมีกล่องใบหนึ่งวัดแรงม้าเนี่ยเกือบ300ม้าแล้ว นี่คือเดิมๆนะ เดิม เดิมๆนะยังไม่ได้แกะไม่ได้อะไรเลยนะ ซึ่งผลลัพธ์มันออกมามันโอ้โหแทบไม่ต้องทำอะไรเลยทำให้มันยัดเข้าไปได้เลยแล้วก็ใส่กล่องใบหนึ่งจูนเนี่ยเกือบ300ม้าแล้วโดยที่เครื่องตอนนี้ราคาก็โอเคไม่แพงเลยจับต้องได้เลย แต่ถ้าเป็นเมืองนอกจะเป็นเกียร์ MR2 ใช่ไหม ใช่ฮะ ไซส์เยอะ รู้สึกว่าหัวหมูมันจะตรงกันด้วยก็คือมันสามารถใส่ด้วยกันได้เลย อาจจะมีแค่ตัดเกียร์มันจะมีช่วงติดกับเครื่องอะไรเงี้ย ไม่เยอะ ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้โปรเจกต์คือเจ้าของเขาต้องการล้ำๆหน่อยก็อยากได้แบบว่าเอาเกียร์เนี่ย Sirocco เกียร์ DSG ชนเข้าไปเหมือนต่างประเทศเขาก็มีเป็นชุดหัวหมูแปลงเหมือนกันระหว่าง 2GR ใส่เกียร์ Sirocco เขาจะมีชุดหัวหมูของเขา เอาง่ายๆก็คือเมืองนอกเขาก็มีเล่นแหละ แต่อาจจะไม่ใช่เป็นจำนวนที่เยอะ แล้วเขาก็มีชุดคิดชุดหัวหมูที่สามารถใส่กับเครื่องตัวนี้เกียร์ตัวนี้ด้วยกันได้ ก็หลายบาท เกียร์ซิโลโก้ไม่แพงแต่ไอชุดพวกเนี้ย ใช่ เป็นเสร็จรวมๆแล้วก็คือหนักแล้วเผาอะไรมันต้องแก้เยอะไหม เขาก็มีแก้อยู่เหมือนกันเพราะว่าอย่างเครื่องมันใหญ่ครับ ครับ แล้วก็ตำแหน่งคือที่อู่เคยวางไว้เหมือนกันเป็น 2GR แต่ว่าตอนนั้นเป็นเกมแมนนวลเป็นเกมแมนนวลรหัส EC EB ของโตต้านะครับสามารถยัดได้เหมือนกันแต่ว่าตัวนั้นเกียร์จะเล็กกว่าแต่ตอนนี้พอมันเกียร์ตัวซิโลโก้เนี่ยมันจะใหญ่แล้วก็มันจะต้องแบบมีการบากตัวคานตัวอะไรแบบเพื่อให้เขามันตรงกับไอ้ตรงดุมล้อสองฝั่งเห็นไหมฮะ คือเกียร์มันใหญ่กว่า ปกติมันก็เลยต้องมีการแก้ที่แท่นนู่นนี่นั่นนิดนึง ใช่ครับเพื่อให้เผามันตรง แล้วอย่างนี้เผาเราต้องใช้เผาอะไรอ่ะ มันจะมีชุดเผาของเขาที่เขาให้มาอันนึงแล้วก็จะหาจากหลังอู่นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเผาอะไร เอาเทียบให้มันตรง แต่ถ้าเป็น MR2 มันจะจบง่ายกว่า คือ M2 มันไม่ต้องไปใช้ชุดแปลงเยอะชุดแปลงเราไม่ต้องเสียละ อันนี้เราเสียชุดแปลงชุดนู่นนี่นั่น ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ใช่ คือก่อนอื่นที่เรามาพูดถึงเรื่องเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมอะเมคานิกตอนที่วางตอนแรกเนี่ยมันก็นิดนึงเพราะคันนี้คือคันแรก ใช่แล้ว เราก็ต้องลองผิดลองถูกเรื่องพวกระบบในการวางท่าวางติดตรงไหนบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่หลักๆก็คือติดไอ้ตรงนั้นแหละ ใช่ติดเยอะเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่เคยวางไปคันหนึงอ่ะมันติดเหมือนกันครับแต่ว่ามันจะบากน้อยกว่านี้บากมาเยอะเลย เพราะว่าเกียร์นี้ใหญ่คือเกียร์ลูกมันอ้วน อ้วนคือมันอาจจะสั้นจริงนะมันอ้วนนะ มันอ้วน มันก็เลยมาถึงไอ้คานหลังก็เลยต้องผ่าคานหลังด้วย แต่ถ้าเรามองผ่านๆเนี้ยเราไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นเครื่อง V อ่ะ เพราะว่าไอ้ท่อไอดีมันบังด้วยอะ ใช่พอดีบังด้วยแล้วก็ไอ้ตัวนั้นก็เข้าไปด้านใน แต่ตอนที่เราเคยเข้ามาตอนที่ยังไม่ได้ใส่ท่อไอดีอ่ะยังเห็นชัดนะว่าเป็นบล็อก V เนี่ยแต่มันจะเอียงๆมาทางนี้หน่อยนึงนะครับจะมองเห็นยากหน่อย ทำมาใหม่ อันนี้จะเป็นของพี่ทอมมี่แหละเจ้าของรถ
อ๋อ แกขึ้นรูปมาใหม่ นี่จะบอกนะสแกนทีดี ใช่ครับสแกนแล้วแกก็ทำขึ้นมาเนี่ย อ๋อก็เขียนเป็น เขียน 2 2 GR แล้วก็ DSG DSG อ๋ออยู่ตรงนี้ ใช่ อ๋ออันนี้ก็คือเรา อันนี้แฮนด์เมดขึ้นมาทำขึ้นมาสแกนขึ้นมา โอ้โหมันสแกนแบบนี้ได้ด้วยอะมันปริ้นขึ้นมา ปริ้นขึ้นมา ฟีลเหมือนของเล่นเลยเนาะ ครับ เป็นพลาสติกเหรอ เรื่องเซอร์วิสมันก็จะอาจจะยากใช่ไหมเรื่องเซอร์วิส เซอร์วิสจะ แต่ ถาม แต่เราก็ทำเผื่อไว้แล้วเราก็ต้องมีผ่าด้านในผ่าตรงด้านในครับซุ้มด้านในแล้วก็ใช้เป็นมีเนียมปิดเอาเพราะ เปลี่ยน ว่า คอยทียากไหมเนี่ย เนี่ยนะครับมันเลยต้องผ่าด้านในอะถ้าถ้าเกิดเราลองสังเกตมันจะมีด้านในมันจะถูกผ่าไปแล้ว เราจะเปิดจากด้านในมันจะมีเป็นแผ่นที่เราปิดไว้ เป็นน็อตยึด คือไม่งั้นน่ะลำบากอะ นั่นเลย จะเปลี่ยนคอยเปลี่ยนหัวเทียนทีมันลำบากไหนจะพวกไดชาร์จคอมแอร์ที่อยู่โซนนั้นอะลำบากมาก แล้วทำไมถึงไม่เปลี่ยนเป็นท่อไอดีซิ่งอ่ะ เขาอยากได้เดิมๆมา อ๋อคือแบบเปิดมาไม่ เจ้าของเนี่ยขอเดิมๆไปเลยฮะ แล้วสุดท้ายพอระบบตัวเครื่องเราชนกันเสร็จปุ๊บลงไปวางได้เรียบร้อยแล้วคันนี้ระบบกล่องสายไฟเราทำยังไงให้ทุกอย่างมันลิงก์กับรถแล้วก็ใช้งานได้ปกติอ่ะเพราะนี่เกียร์ก็ทุกอย่างเราก็ยังเข้าไอ้ตรงนี้ได้อยู่ ใช่เพราะว่าอย่างพี่ทอมมี่แกก็เชี่ยวชาญด้านนี้ใช่ไหมแล้วก็มีพี่บอลลูนมาช่วยอีกที ก็คือมาสุมหัวเลยฮะในเรื่องเกี่ยวกับคือกล่องสำหรับผมอะเครื่องเกียร์แล้วก็กล่องอะมันอ่านได้อยู่แล้วแต่ความยากคือภายในที่ผมบอกอะจอพวกด้ามทำยังไงให้มันอ่านได้เพราะว่าระบบเกือบที่จะยุคใหม่แล้วมันจะเป็นกึ่งอะไรเป็นระบบเขาเรียกมัลติเพกอย่างเงี้ยมันก็แบบต้องทำยังไงก็ได้ให้มันอ่านได้แล้วก็ให้มันเดินที่สุดตามที่เจ้าของรถเขาต้องการ อย่างนี้สายไฟเราก็ต้องวายใหม่ไหม ขึ้นใหม่หมดเลย เฉพาะเครื่องหรือว่าทั้งคันเลยอะ ทั้งคันเลยครับก็คือหลักๆก็คือจะเป็นเครื่องเกียร์ไอ้บอดี้ทั่วไปแล้วก็ไว้เหมือนเดิมแต่ว่าไอ้พวกเข้าจอเข้าดาวก็ทำขึ้นมาใหม่ ก็คือต้องทำใหม่หมดเลย ใช่แล้ว เพราะไม่งั้นมันจะไม่สามารถที่จะไปลิงก์ได้ ใช่แล้วก็ต้องนั่งกันวิจัยว่าขยับตรงนี้อะไรไฟมันมาหรือเปล่าขยับตรงนี้ไฟมาหรือเปล่าก็คือเหมือนต้องนั่งไล่เช็คไฟครับว่าอันนี้มันสวิตช์มันหรือเปล่าใช่สายไฟตรงนี้บอกก็ค่อยๆไล่จนมันเริ่มสมบูรณ์ประมาณนี้เลยครับถ้าง่ายใส่ชุดของมันเลยครับพี่ด้ามมันชุดนี้ของมันจบเลย แต่ว่ามันยากตรงที่ว่าทำให้มันเป็น MIS เดิมๆเลยแหละที่โจทย์ที่มันยากคือของมันเนี่ยในกรณีนี้หมายถึงว่าของซิโลโคเองใช่ครับคือเรามาแปลงใส่อันเนี้ยง่ายแต่อันเนี้ยเราจะใช้ทุกอย่างของ MIS มันก็เลยจะยากหน่อยใช่กล่องอันนี้เราเป็น Max ECU ตัวเลสครับตัวเลสมี VV ทั้ง4ตัวVV 4ตัวมีใช้คอย6ลูกเงี้ยมันก็แบบต้องใช้ตัวใหญ่ VV นี่ก็กินไป4นะนี่ก็จะนานหน่อยจูนเพราะว่า VV มันมีไดโน่คิดว่ามันได้พอไปลงถนนจริงมันก็จะแบบเจอโหลดที่มันต่างกันออกไปอีกก็คือตอนแรกที่เราเซตเนี่ยเราจะเซตกันที่ไดโน่ก่อนใช่ครับแล้วก็มาถนนอีกทีนึงใช้ชีวิตประจำวันอีกทีหนึ่งก็คือไปทดลองใช้แล้วก็กลับมาเซตแล้วก็ตรงไหนมันยังติดก็กลับมาแล้วก็มาเซตมาวิจัยกันต่อตรงคันเร่งแบบต้องสมูทกดนิดเดียวต้องแบบเหมือนรถบ้าอะไรเงี้ยไม่ใช่กดนิดเดียวแล้วแบบกระโชกที่จะไปเลยนะเพราะถ้าเป็นโหมด M เมื่อกี้ที่ลองถ้าเกิดเราใช้งานเนี่ยมันจะค่อนข้างขับยากนิดนึงใช่ไหมเพราะว่าสมมติเราไปเผลออยู่เกียร์ต่ำมันจะกระตุกแต่ถ้าเราอยู่ดีมันจะคือชิลเลยความรู้สึกมันก็เหมือนเลยว่าเราขับเกียร์ธรรมดาพออยู่เกียร์1เงี้ยมันก็แสกเล่นกันเดียวก็ไปแล้วท่อเห็นบอกว่าเบิกจากอเมริกาคือจะเป็นท่อนที่เขาเรียกนะคอนเนคเตอร์แล้วที่เหลือเราก็จะมาทำกันต่อที่นี่ก็จะคือเขาทำสำหรับเครื่องตัวนี้อยู่แล้วมันเหมือนเขาทำมากับสำหรับเครื่อง6สูบดีกว่าต้องบอกกันเขาออกแบบมาทำให้กับเครื่อง6สูบแล้วก็คือเหมือนเขาเคลมว่าเสียงมันจะแบบได้ประมาณที่เราได้ยินนี่แหละซึ่งมันจะเป็นสูตร61โดยทั่วไปที่ผมบอกก็คือมันจะเป็น6แล้วก็ล่นมา3แล้วก็ล่นมา1มัน421ถ้าเป็น4สูบแต่นี่คือ6แล้วรวมมา1ซึ่งมันจะยากตรงไอ้6นี่แหละมันวิ่งเข้ามาหา1อ่ะจะทำยังไงให้มันอยู่แล้วมันเนียนแล้วแบบเสียงมันออกเข้ากันอะไรเงี้ยแต่เสียงมันเพราะนะคือเพราะตรงนี้แหละฮะตอนขับใช้งานเบาใช้งานชิลเหมือนรถบ้านทั่วไปแต่พอเวลากดนี่เสียงเอาเรื่องแล้วนี่ต้องบอกก่อนว่าเครื่องเดิมยังไม่ได้ทำเลยถ้อยดียังเดิมถ้อยดียังเดิมผมคิดว่าอนาคตคันนี้น่าจะมีการโมเพิ่มแน่เลยครับก็ทำเปิดเป็นฝาสวิตช์ข้างหลังเป็นน็อตเปิดออกมาสวิตช์เวลาจะเปลี่ยนไดชาร์จจะเปลี่ยนคอมเราสามารถเปิดออกมาข้างหลังทำสวิตช์ได้สบายใช่เหมือนอะไรวะเราดูจากโลตัสอ่ะโลตัสมันก็มีอย่างนี้อีโวล่ามันก็มีที่เปิดอย่างนี้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราไปเปิดเองโดยพนักงานอีโวล่ามันก็มีเขาก็มีใช่
เปิดเหมือนกัน เพราะงั้นนี่ โอ้โห ช่างมือไหม้พอดีกว่าจะเข้าไปเปลี่ยนหัวเทียน ต้อง ได้ ยกเครื่องลงมา ต้องถอดแท่นเครื่องลงมา พวกของแต่งที่ไอเครื่องตัวนี้ก็มีเยอะแล้วตอนนี้ ถ้าเล่นนะผมว่าก็ทำกัน 400 ม้า NA นี่ โอ้400 NA เมื่อไหร่ก็ได้400 แต่อย่างว่าแหละเดิมๆมาก็นี่เราแค่มีกล่องเดียวก็รอไป 280 แล้วใช่ไหมทำอีกนิดหน่อยก็ เกือบ300แล้วทำไปอีกนี่ก็มี300 300กว่าๆสบาย ที่เอาแคมสเตทไหนอะ1-2 มันมีหมดเลย ๆอ๋อแคมเขาก็มีให้เล่นหมดเลยใช่ไหมครับ หมดแล้วครับ ลูกสูบก็มีเหมือนกัน สูบซิ่งคุณจะสโตก3ไอเนี่ยตอนนี้คุณ 3,500 ใช่ไหม อ่า คุณจะไป 3,700แล้วคุณเปลี่ยนลูก 6 ลูกปุ๊บเป็น 3,700 เลย อ๋อสามารถไป 3,700 ได้ แต่ถ้าบอดี้นี้ก็น่าจะปิวเพราะนี่ขนาด อันนี้ อันเนี้ยลุงรู้สึกเลยว่าหน้ามันแบบเบาๆอ่ะมันแบบจะลอยๆหน่อยอ่ะถ้าเทียบกับขับหลังอันนี้ดูไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ไอ้เรามันสั้นๆเลยไง เหมือนหน้ามันไม่ติดพื้นอะไรอย่างเงี้ยต้องติดแหละแต่ว่าหน้ามันจะลอยๆหน่อย อย่างที่โตบอกถ้าขับเซอร์กิตก็ต้องเท้าเนียนๆหน่อย ใช่เท้าต้องเนียนๆเลย มันพร้อมที่จะโอเวอร์ตลอดเลยฮะ เมื่อกี้ตกใจกับโตไปแล้วถอยหลังไม่ได้อะ ต้องเข้าโหมดดีก่อนตอนแรกไปเล่นโหมดเอ็มแล้วทำไมมันถอยหลังไม่ได้วะอ๋อมันต้องเปลี่ยนไปโหมดดีก่อนแล้วถึงจะถอยหลังได้ นี่ขนาด 18 ใช่ปะจริงๆมาMS นี่เขาถ่ายกันอยู่ประมาณเท่าไหร่ 16ป่ะวะ หน้าถ้าเป็นแบบไม่ได้เชนมันหน้า 15 หลัง 16 ตัวเก่าไม่ได้เชนก็มันก็จะเป็น 15 หมด เขาก็ทำวายบอดี้มาแล้วก็ยัด18 อ๋อมันมาที่เขาได้มามันก็ไวบอดี้มาอยู่แล้ว เอาวายบอดี้มาอยู่แล้ว แต่นี่ขนาด 18 นะ เจอพลังเครื่องนี่มันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ 18 เราเวลาเรากดกระแทกไปนี่มันก็เรียกว่าจะไอ้นี่แล้วอะท้ายมันปัดแล้วอะ ที่เราไปดูทอร์กเนี่ย ทอร์กเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือน3S เทอร์โบโรงงานอ่ะ คือมันไม่ต้องรอติดบูธนะ คือกดเมื่อไหร่มันมา30ล้ออยู่แล้วไง ด้วยความที่เป็น NA ใช่ กดปึ้งมัน 30 เลยไงเหมือน3S เทอร์โบอ่ะ ใส่กล่องเข้าไปมันก็ช่วยในการปรับ VV แล้วก็มีลิ้นของตัว2 GR มันจะมีลิ้นตรงรันเนอร์ของท่อ ID ปรับให้มันแมทกันมันก็จะวิ่งได้ดีกว่าเดิม อ๋อแล้วไอ้ pedal shift อะ ครับ เราก็ต้องวายทุกอย่างใหม่ ใช่ หมด ฮะหมด ตรงนั้นทำไมตรงนั้นแหละรถ MS มันพวงอะไรมันมีบวกลบไปที่พวงมาลัย เราสามารถต่อทำปลั๊กใหม่แค่นั้นเองแล้วขึ้นอันนั้นชิป ของเดิมมันเป็นปุ่ม 4 อันนะมันจะเป็น อ่าฮะ อัพ up down ใช่เป็นปุ่มแต่ว่ามันไม่เท่ฮะ แล้วก็เลยเจะของอะไรทำใหม่เป็นเขาก็ปริ้นมาใหม่ต่อขึ้นมาใหม่ให้มันเป็นแบบเป็นชิปให้มันเป็นแบบ เหมือนเกม ใช่ฮะ เมื่อกี้อย่างที่ลองอยู่เหมือนเราเล่นเกม สร้างที่นี่เพื่อมาแปะกับพวงมาลัยเดิมเลยเขามีความมันแค่นั้นเองแล้วเขามาอะแดปเตอร์ต่อเขาเยอะ ข้อดีของการมี CD เราสามารถที่จะทำเองได้หมดเลยเนาะ ครับเนี่ย ฟิลเดียวเหมือนกับเกมใช่ไหม นั่นแหละเขา ซิมู ใช่เหมือนเกม ซื้ เลย มาเนี่ยนี่ซื้อของเกม อ๋ มา อนี่ของเกมเหรอ ใช่นี่ซื้อเกมมา เดี๋ยวนี้เกมกับรถมันมาอัดแอปด้วยกันได้หมดนี่เปิดประทุนก็เท่ๆชิวๆได้ คือของแกสั่งทำขึ้นมาเองปกติมันต้องทำปกติมันจะบวกลบตรงนี้ อ๋ออ่ะ จะเอาพวงมาลัยรุ่นเกียร์ธรรมดามาไม่มีบวกลบเลยแล้วก็ อ๋อ เอามาทำตรงนี้ขึ้นมา อันนี้ก็คือฟิลเดียวกับชุดเกมแล้วก็เอามาเข้ากับพวงมาลัยเดิม ครับ ใช่ไหม ให้มันดูสวยงาม เพื่อมันได้ฟิลแต่ถ้ามันก็ยังคงความเป็นรถเดิมอยู่เนาะมันยังดูแบบสมูทดูเนียนเพราะนี่ทุกอย่างวัดรอบเมื่อกี้ขึ้นหมด เราดูได้ครบหมดแจ๋วมาก แต่ว่าถ้าตำแหน่งบอกเกียร์เราก็ต้องมาดูอันใหญ่ มันจะอันนี้มันจะชัดอยู่ อีกอันนึงไม่ได้ใส่เขาจะเอามาใส่ตรงนี้แทนเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้แทน ที่เป็นขึ้นเหมือนของเดิมรถใช่ไหมครับ กำลังทำวิจัยอยู่ยังไม่เสร็จเดี๋ยว แต่พูดถึงอย่างที่คุยกับโตเนาะถ้าเป็นขึ้นของเดิมก็อาจจะมองกันไม่ค่อยทัน อ่า อันนี้มันอยู่ตรงตาพอดี อันนี้มันอยู่ตรงตาพอดี ถ้าเขาไม่แปะติ๊กเกอร์ หรือไม่เปิดฝากระโปรงนี่ไม่รู้เลยนะ ไม่รู้อะ ถ้าไม่สตาร์ทอะเนอะ โปรเจกต์ล่าสุดที่สำเร็จแล้วจริงๆ ตอนมาให้แล้วพี่ทอนก็เชียร์ไอ้2 GR น่าดูเหมือนกันนะ ยาซิลิก้าคันนั้นไง ทำให้ใจเย็นๆ แล้วตอนนี้มีชุดที่รอสำหรับคันอื่นด้วยใช่ไหมครับ ครับมีเราข้างหลังอีกครับ หน้ามันเบา นี่ขนาดว่าถ่วงแล้วนะ แต่ถ้าคนเคยขับพวก MR2 MRS อาจจะชินก็ได้นะผมว่า ที่แบบเจอรถหน้าเบาๆอ่ะ แต่ว่าไอ้พวกนั้นสีสูง โปรเจกต์ อืม เปลี่ยนฝาโปรง อืม ทำเป็นวีเมาส์ขึ้นข้างบนแล้วปิดข้างล่างหมดเลยครับรอโปรเจกต์ แต่พูดถึงที่คันนี้ทำมาเรื่องความร้อนก็ไม่มีปัญหาเลย ไม่ ใช่ มี ไหม ปัญหา เพราะว่าไอ้พวกนี้ไม่ร้อนหรอกพี่เพราะว่าลมมันปะทะมันโดยไม่มีความร้อนสะสมของตัวเครื่องไง อ๋อเพราะว่าหม้อน้ำมันอยู่นี่ โอ้ และนี่มันโล่ง โลมันโฟลว์โอกาสร้อนยากมาก อ๋อมันไม่เหมือนพวก เครื่องอยู่ข้างหลังครับ อย่างพวกอย่างเราที่เราเล่นบางทีขับหน้ามันอยู่ข้างหน้าแล้ว
ใกล้เทอร์โบ มันใกล้กันไปหมดเลย เนี่ยนะโหมันร้อนมันไหลหมดเลยนี่มันไม่ร้อน อันนี้มันมาอยู่แยก ใช่ เอกเทศของมัน มานานเราก็เพิ่มไซส์เนี่ย No destination on my mind, just chasing peace I rarely find. ตอนนี้ก็มีชุดสำหรับคันต่อๆไปเลยใช่ปะ ใช่แล้วครับ เกียร์ซิโลโคอย่างเดียวป่ะครับ หรือว่าเป็นมีสำหรับเกียร์อื่นด้วย ซิลเฟอร์อย่างเดียวก็จะเป็นชุดอะแดปเตอร์ไฟวิวครับผมแล้วก็จะเป็นอะแดปเตอร์หัวหมู ของ GR ของ GR ด้านนี้จะเป็นซิโลโค อ๋อ เป็น ก็คือต้องเป็น2ชิ้นเป็น2ฝั่ง ครับใช่ ฝั่งเครื่องกับฝั่งเกียร์ ใช่ อันนี้มันระหว่างตัวเครื่องกับ เกียร์ เกียร์ ครับ เป็นหัวหมู ครับ ชนไป ครับ มันจะมีไอตัวแล้วก็จะมีตัวต่อเผาด้วยนะครับ อ๋อจะคันนี้เป็นเหมือนเป็นครูคันแล้วส่วนตอนเนี้ยใครจะทำต่อไปก็เริ่มง่ายแล้วเพราะเรารู้หมดแล้ว ใช่ครับ อ๋อนั่นก็พวกอะไรกระจุกกระจิกที่ต้องใช้ใช่ไหม จุดเด่นตรงนี้ครับบางคนทำพลาดตรงนี้บางคนทำอะแดปเตอร์เสร็จตรงปลายเนี่ยไม่ใส่ลูกปืน อ๋อ พอไม่ใส่ลูกปืนปุ๊บปลายเกียร์ที่รับท็อกลูกท็อกของโฟกอ่ะไม่มานี้ อืม วิ่งแรงๆปุ๊บสะบัดเกียร์แตก อ๋อเกียร์แตก ลูกท็อกแตกหมด ลูก ที่ ท็อก เคยเห็น แตก นะที่เขาทำเขาไม่ได้เขาลืมคิดตรงนี้คือทำนี้ได้หมด แต่ไม่ยอมฝังลูกปืนรับ อ๋อต้องมีลูกปืนรับอยู่ เลย อยู่ตรงนี้ เลย ใช่ไหม มันไปรับลูกท็อกปุ๊บลูกท็อกแกว่งไง อ๋อถ้ากับตอนนี้ก็มีเตรียมรอไว้แล้วแหละ เรารู้แล้วจุดอ่อนตรงไหน คือเราทำทีหลังเขาอะเราเห็นนะจุดบกพร่องเราก็ตรงนี้ทำไมมีปัญหาจุดนำศูนย์โอเว่นทั้งหลายแหล่เนี่ยนำศูนย์น่ะเราทำมาหมดเหมือนรถโรงงานเลย อืม ไม่ต้องกลัวว่าแปะเฉยๆถ้าแปะเฉยๆไม่ได้มันต้องนำศูนย์มันจะเซนเตอร์มันจะได้100%เนี่ยถ้าเซนเตอร์ไม่ได้มันก็เกียร์มันก็หมุนไม่กลมไง แกว่ง มันก็พังอีก มีคันไหนวาง 2 GR อีกบ้างอะครับเนี่ยไปดูข้างในกันดีกว่า คันหนึ่งฮะ อ่าฮะ MS เหมือนกัน แต่ตอนนั้นจะเป็นเกียร์ที่ผมบอกเป็นเกียร์รหัส EB อ่ะฮะ เป็นเกียร์นอก คันนั้นเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ อันนั้นรุ่นแรกเลยฮะ อ๋อนั้นรุ่นแรกเลย ใช่ MR2 MR2 กำลังยกเลยเนี่ยเครื่องเนี่ย จะวาง 2 GR เหรอคันนี้ ครับใช่ครับ เครื่องยังไม่ได้เอาออก กำลังจะลง แล้วเครื่องมีปัญหาเหรอหรือว่าเขาอยากที่จะลองเล่นของอะไรใหม่ ก็ใช่เลขถอยใหม่ปี93 94เป็นเท่าไหร่20กับ30 ปีแล้วมั้งเนี่ย ๆ อ๋อ ผมไม่ได้ยังไม่เกิดนะ แล้วอยากเล่นอะไรใหม่ๆบ้าง พี่ทอนนี่หรือเปล่าป้ายยาหรือเปล่า คันแรกที่ MS ที่ใช้เกียร์ EB 6 สปีดเกียร์ อ่า ต้นแล้วก็เห็นคันนี้ปุ๊บเพราะอะไรบอกพี่ยกมาให้เลยจากภาคใต้ MR2 เขาจะต้องโมด้วยไหมหรือว่าเดิมๆแบบนั้นแหละ โปรเจกต์เขาบอกว่าไม่ต้องโมแต่ว่าเครื่องพี่ลื้อเอามาโอเวอร์ฮอนผมหน่อยเช็ค ภายในว่าอันไหนไม่ดีพี่ทำเลยอะไรอย่างนี้ แล้วโปรเจกต์คันนี้จะใช้เกียร์อะไรอะพี่ทอน เหมือนกัน เอาจะเอาเกียร์ DSG เหมือนกัน เดทีเหมือนกัน อยากใช้งานแรงบิดทุ่มท่วมแบบกดแล้วมันมาเหมือนพี่ขับอ่ะ อ่าก ดตรงไหนมันก็มาจุดตรงไหนมันก็มามันขับง่ายไม่ต้องรออย่างเงี้ยเทอร์โบใหญ่เป็นไงโอ้โหก็จะมาตีบูท4,500เงี้ย4,000เนี่ย ไปจะติด ต้น บู อ ท ยู่ไหนล่ะ ทโบใหญ่อยู่นะ เทอร์โบใหญ่ขับไม่หนุกเลย ก็ถ้าจะใช้งานเขาอาจจะแบบกว่าจะมากว่าจะอะไรเงี้ยเนาะ ก็มาแล้วก็แรงนะครับสะบัด อ่า อะไรเงี้ยมันต้นไม่ให้หนุก กลายเป็นว่า MR2 อาจจะขี่ใช้งานได้บ่อยขึ้นนะ ครับ ได้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นก็อันนี้อาจจะเก็บไว้เพราะว่า 3S ตอนนี้ก็แพงแล้วไหมอ่ะพี่ทอนเริ่มหาไม่ได้แล้วด้วย ถ้าวางพวกเครื่องทางเลือกไปแล้วแค่เก็บอันนี้ได้ อย่างนี้ MR2 จะวางง่ายกว่าไหมพี่ทอน ก็ใกล้เคียงกัน ตรงเนี้ยซ้ายขวานี่กว้างกว่า แล้วก็ข้างหลังมันผ่าได้แล้วข้างหลังมันเป็นห้องโดยสาร อืม ไอ้คนของเก็บของ เราสามารถผ่าเพิ่มได้ ใช่ถ้าอย่าง MS ก็คือเครื่องแล้วก็ท้ายเลย อันนี้ยังเก็บของได้นะมันยังมีอีก อ่า ส่วนหนึ่ง มีอีกก๊อกหนึ่งฝรั่งมันถึงวาง 2GR กันเยอะ ใช่ เริ่มเลยเนี่ย ใน พูดเยอะ ในบอดี้นี้เนี่ยเยอะมาก คือจริงๆ แล้วจุดเริ่มต้นของ 2GR มันมาจากฝรั่งที่มันวางในบอดี้นี้นี่แหละ แล้วเริ่มต้นเราตอนไหนก่อนไหม อืม เอ็มทัวร์ ครับ MZ กันครับ ไล่สเต็ปมา ไล่สเต็ป เมื่อก่อนจะเป็น1 MZ 3M เมื่อก่อนอ่ะ อ่า พอบทนั้นหมดบทระวางเสร็จมันก็จะกลายเป็น 2GR แทนจากโหมด M คันนี้จะเอาเหมือน นนี้จะดูก่อนว่าตรงเนี้ยเราจะดูก่อนว่าไอ้ไหนมันจะเหมาะผมเลยว่ามันจะไม่เหมือนตัวนู้นนะถ้าเกิดเรา ครับ เอาแบบนู้นมาใส่ผมว่า MS มันก็อาจจะไม่เข้านี้มัน อ๋อ อาจจะไปต้องดูว่ามันเหมาะสมกับของอะไรแต่ดูคอนโซลก่อนเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้วางแผนใช่ไหมคันนี้ ครับเดี๋ยวดูว่ามันจะเหมาะสมกับตรงไหนวางลงไปดูก่อน แต่ ว่า คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่แล้ว มันจะง่ายกว่าไหมหรือว่าก็ไม่ ก็ต้องดูว่าความลงไปแล้วมันจะลงตัวกับด้ามของโฟกหรือด้ามของ MS
ต้องดูอีกทีหนึ่ง ว่าเนี่ยความสวยที่มันลงไปความกลืน เพราะ MIS คันอย่างคันนู้นมันเป็นด้ามเกียร์ของเขาอยู่แล้ว ครับ มันก็เลยลงตัวแต่อันนี้ไม่เป็นเกียร์ธรรมดา ถ้าเราจะเอาด้ามเกียร์ออโต้ยังไม่รู้จะเอาด้ามเกียร์อะไรใช่ไหม ครับไม่รู้ว่าจะเป็น MS หรือ MR2 จะเป็น M2 อ๋อ ก็คุยกับลูกค้าไปแล้ว ลูกค้าบอกเขาสนใจด้าม MS แล้วเขามาหยิบด้ามให้เขาดูแล้วบอกผมสนใจแบบนี้ว่างั้น การที่ค่อยวางแผนแล้วก็ต้องมีแพดเดิลชิพเหมือนกัน ใช่ แล้วอย่างนี้ต้องใส่กับพวงเดิมอย่างนี้แล้วก็ต่อแพดเดิลชิพ เขาซื้อมาให้แล้วอยู่เก็บไว้อยู่ข้างในแล้วเขาเป็นของซิ่งเลยผม อ๋ ว่า อ ซิ่งพัดเดิลชิปซิ่งมาทั้งหมดเลย อ๋อพวกพวงมาลัยแต่งยุคใหม่สมัยนี้ใช่ไหม ใหม่เลย อ๋อถ้าเป็นรถอย่างนี้ก็ ครับ ถ้าแบบว่าไม่สนใจว่าเดิมก็คือไปใส่พวงมาลัยซิ่ง ซิ่งเลยเขาใส่ เอ่ ซิ่งเลย แบบยุคใหม่ที่ตอนนี้เขากำลังฮิตแบบพวก เซ็ตแท็กอะไร เซตเทคอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เพลงแล้วเราบ้างเลย ทำรถแข่งเพิ่มอีกคันหนึ่ง ตอนนี้มันปิดฤดูกาลแล้วใช่ปะ ใช่ครับ ปิดไปแล้ว ตอนนี้ประมาณช่วงมันจะเริ่มเปิดช่วงเมษาครับแต่ว่าคันนี้น่าจะได้วิ่งประมาณน่าจะช่วงประมาณสิงหา อันนี้รถแข่งคันใหม่ ใช่ครับ ยาริสอันนี้ลงรุ่นอะไรอ่ะ กรุ๊ป A ครับ ไม่ใช่วันเมคใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ก็คือเอา a ทีมาลงในรุ่นอื่นแล้ว คันนี้ปลดระวางยกเครื่องคันนี้มาใส่คันนี้แทน ก็เป็น 1N ใช่ไหม ใช่แล้ว แล้วทำไมถึงเลือกเป็นบอดี้นี้ครับ ใหม่ด้วยครับ ใหม่ด้วยแล้วก็ถ้าพูดง่ายๆคือมันใหม่แล้ว เวลาคนมันเห็นแบบมันจะรู้สึกว่ามันดูดีแล้วก็เวลาขอสปอนเซอร์มันง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่เราสังเกตอะวีออสกับไอตัวยาริสเนี่ยไอตัวเนี้ยฐานล้อกว้างกว่าอีกเขาได้เปรียบคือตรงนี้ด้วย ก็คือเรื่องฐานล้อ แล้วเรื่องบอดี้เนี่ยคือจากที่ผมไปคุยกับเขามาคือแค่เปลี่ยนบอดี้ก็สามารถเวลาลงได้แล้ว เพราะว่าเหมือนกับว่าบอดี้มันใหม่กว่าแล้วเหมือนจุดยึดเนี่ยมันแน่นกว่า อ๋อ ก็คือเหตุผลนี้ด้วย วิ่งจบไปก็สยามกรุ๊ป A รายการ PT แม็กดิตอนก็คือคันนี้ได้ที่3 อ่าฮะ โอเวอร์ออแล้วก็ได้ที่ 1 ในรุ่นอเมเจอร์ คันนี้กี่ม้านะ จบไปจำไม่ได้แล้ว 200 ม้า อ๋อ น้ำมัน 1N 200 ม้า 20 ใช่แล้ว เคยมาถ่ายแล้วที่เป็นลูกของเป็นลูกคัสตอมลูกทรัมป์อะไรพวกนี้ใช่ไหมคันนี้ปะ ใช่ คันนี้แหละครับ แต่ว่าตอนนี้เครื่องมันเป็นเครื่องวิ่งรุ่นซูเปอร์เอ็นแซ มันจะเป็นเครื่องวิ่งเอนูรานจะเป็นเครื่องกำลังอัด 10.5 ปีที่แล้วปลายปีรถพี่โอมีปัญหาก็เลยเปลี่ยนรถใหม่ แล้วก็เอาเครื่องตัวนั้นมายัดใส่ลงไป ซึ่งปกติเครื่องมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งแต่หน้าตามันก็เลยครับ แต่ท่อไอดีจะเป็นอีกแบบหนึ่งลิ้นจะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวปีนี้ก็จะสเต็ปเดิม 1NZ เหมือนเดิม NA เหมือนเดิม คือเราก็อยากทำ NA ให้มันวิ่งแบบสู้เทอร์โบได้ อ้าวในรุ่นมันมีโทโบด้วยเหรอ มีครับ ถ้าในรุ่นสยามกรุ๊ป A ที่ผมวิ่งมันก็จะมี NA มีเทอร์โบซึ่งเขาก็จะแบ่งเป็นคือจะเป็นคลาสเดียวกันเลย แต่อย่างเทอร์โบเนี่ยเขาจะมีการโดนรีปาก อ๋อ มีรีปา แล้วก็บวกน้ำหนัก ส่วน NA ก็รีปากไม่โดนแล้วก็น้ำหนักจะเบากว่า ซึ่งเขาจัดมาเนี่ยมันจะวิ่งพอๆกันแล้ว อ๋อ ใกล้เคียงกัน เพราะว่าอย่างเทอร์โบเนี่ยมันแรงกว่าอยู่แล้วเขาก็จะบวกน้ำหนักให้มันเพิ่ม พอวิ่งจริงๆมันก็จะใกล้เคียงกัน โยกทุกอย่างมาอยู่คันนี้หมดเลย ใช่ครับ อย่างเครื่องยนต์เกียร์อะไรเงี้ยโยกเข้ามาใส่คันนี้ คันนี้น่าจะได้แข่งประมาณอีเวนท์ที่2อีเวนท์แรกอาจจะเป็นคันนี้ก่อน ไม่ทันใช่ไหม คิดว่าอาจจะไม่ทันก็ไม่อยากรีบมาก เดี๋ยวมันจะฉุดระหกเพราะว่าอันนี้มันใหม่หมดเลยฮะไหนจะต้องแบบเซตช่วงล่างอีก ครับ อย่างเครื่องเนี้ยเราพร้อมหมดแล้วล่ะระบบเครื่องระบบเกียร์เราได้แล้ว อ๋อ แต่เขาเนี้ยลงพื้นเนี่ยช่วงล่างเบรกต่างๆอะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งเซตนั่งบาลานซ์กันใหม่อีกซื้อโชคมาใหม่แล้วตอนนี้กำลังไปฮอนเพราะว่าเป็นโชคมือ 2 อ๋อ ตอนนี้ฮอนอยู่แล้วก็เดี๋ยวตอนเนี้ยบอดี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไป ต้องโลบาร์ก่อนป่ะ ทำโลบาร์ อ๋อ ยังไม่ได้โลบาร์ เดี๋ยวจะใส่ช่วงล่างนะครับใส่เนี่ยตอนนี้แพรเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่ปีกนกใส่โชคให้มันเข็นได้แล้วก็ยกไปทำโลบาร์คันนี้เดี๋ยวจะเป็นมือขับปีที่แล้วของคันนี้แหละพี่ทันสปีดก็จะมีช่องเขาอยู่ เคย ทำเกี่ยวกับพวก เจอกัน พี่ทันก็จะขับคันนี้แหละฮะแล้วก็ตอนแรกคุยกันว่าจะแบบจะเอายังไงกันต่อจะเป็นเทอร์โบไหมไปมาพี่ทันบอกอยากขับเอเนก็เลยเสนอว่าเดี๋ยวผมทำให้มันดีขึ้นกะว่าจะเปิดรอบมากขึ้นทำให้แรงม้ามากขึ้นตอนนี้ก็กำลังสั่งของแล้วกำลังวิจัยเพิ่มเติม เพราะว่าตอนนี้เราคิดไว้แล้วว่าจะทำตรงไหนเพิ่มเติมแต่นั้นอยู่ที่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นแบบไหนแต่คิดว่าดีกว่าเดิมแน่นอนตอนนี้ในทีมมีนักขับกี่คนแล้วเนี่ยตอนนี้ก็จะมีรถ2 คันหลักๆก็จะมีรถ
วีออสเจน2แล้วก็วีออสเจน3ที่จอดอยู่ด้านนอก ด้านนอกซึ่งคันนี้ก็จะเป็นพี่ทันสปีดครับ ในรุ่นสยามกรุ๊ป A ในรายการ BT อีกคันนึงจะเป็นรายการซูเปอร์เทอร์โบแจมมี่ครับแจมมี่ TKF ลูกพี่แถม ใช่ลูกพี่แถมตอนนี้ยังมี2คนแล้วก็เดี๋ยวช่วงเอ็นดูรันปลายปีก็ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับมีขายซีดขายอะไรมีขายไอ้นี่ด้วยเหรอ ใช่ ขายซีดสำหรับไปแข่งอะไรเงี้ยเหรอแล้วเดี๋ยวนี้เราไม่ขับแล้วเหรอก็ถ้ามันขาดเหลือตัวสำรองก็ค่อยไปแจมฮะทำเซอร์วิสดีกว่าใช่คือตอนนี้ผมก็จะดูแลเซอร์วิสรถทำรถดูจูนทำเครื่องเกียร์ต่างๆคือดูโดยรวมครับเพราะว่าบางทีขับด้วยมันปวดหัว เอาง่ายดูได้ไม่หมดใช่ครับมันหลายอย่างคือถ้าแบ่งกันดูแล้วก็อย่างประสบการณ์ตรงก็คือพอไปขับเองมันจะมีความกังวลหลายอย่างคือถ้าเป็นนักขับไปเลยเขาก็จะโฟกัสในเรื่องเดียวเรื่องขับไปเรื่องเดียวคือเขาก็จะแม่นเลยเราขับไปก็จะพะวงนู่นพะวงนี่หลายอย่างเหมือนแบบพอถ้าเราไปขับเองเราขับด้วยพะวงเรื่องเซอร์วิสด้วยมากกว่าก็เลยตอนนี้เปลี่ยนหน้าที่ไปมีโปรเจกต์ที่แบบจะเอาไอ้พวก 2GR ลงเซอร์กิตอะไรนี้บ้างไหมพ่อมีบ้างยังเคยมีคิดบ้างยังก็เคยคิดแล้วมีคิดเหมือนกันนะถ้าคิดจะคิดได้แน่นอนนะคิดเรื่องกับพ่อคุยกันเล่นๆแต่ว่างบไม่ถึงอะไรเงี้ยทำไมก็เคยคิดเพราะว่าอยากจะทำ 2GR สักคันวางใน Lexus IS 250อะไรเงี้ยฮะทำแบบ Lexus มาแล้วก็วาง 2GR เครื่อง 3,500หรืออาจจะเป็น3,500แล้วเทอร์โบด้วยอะไรเงี้ยวิ่งในรุ่นแบบพวกสยาม GT อะไรพวกนี้คือกลายเป็นต้องเป็นรุ่นใหญ่เลยคือคิดออกว่าจะทำเครื่องแบบไหนวายยังไงสุดท้ายใครจ่ายตังค์โอเคมันกลายเป็นว่ามันต้องไปโดนรุ่นใหญ่ถ้าอย่างพวกนี้มันยังพอที่จะคุมงบประมาณได้ง่ายกว่าใช่ครับอย่างพวกนี้มันจะเป็นรุ่นแบบเหมือนรถโปรดักชันนะครับเป็นรถบ้านแล้วก็เป็นเครื่องแบบท้องตลาด1 NZ 1 NR 2 NR 3 NR อะไรเงี้ยถ้าเกิดโตต้าถ้าเกิด Honda พวก L15 อะไรเงี้ยก็จะมาแข่งกัน L15 NA L15 Turbo L13 อะไรเงี้ยก็จะมาวิ่งมันจะเป็นรุ่นที่วิ่งกันสนุกเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างพัฒนาต่างปรับแต่งกันมาวิ่งพอๆกันเลยสนุกรุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นที่แบบว่าเคี่ยวพัฒนาทั้งคนขับทั้งอู่ซิลิก้าก็ยังเหมือนเดิมเนาะครับผมก็จะมีมาเรื่อยๆครับซิลิก้ามาทูนี่ก็ที่โปรเจกต์ 2GR เดี๋ยวค่อยน่าจะอีกสักพักหนึ่งแล้วค่อยครับผมเพราะ AE100 ก็ยังมีคนเล่นก็ยังมีไหมเห็นนะนี่ก็เป็น 4E Turbo4E Turbo ก็ยังมีคนเล่นอยู่เนาะใช่ก็นี้ก็มาประเก็นแลบถอดฝาไปปาดอะไรเงี้ยแต่ยังมีไหมเรื่อยแต่หลังๆรู้สึกว่าจะมาเห็นมีพวกโลตัสมาจอดเยอะครับก็จะมีเพราะโลตัสเนี่ยมันพื้นฐานมันก็เครื่องโตโยต้าเพราะทางเราก็ทำเครื่องโตโยต้าอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็เป็นพวกเครื่องรู้สึกตัวนี้เป็น 2SZ นี่เขามาให้ใส่พวกด้ามเกียร์แต่งแรงเขาเพิ่มใส่จอเอมที่จะเห็นมีพวกโลตัสเพราะว่ามันเครื่องเดียวกับโตโยต้าก็เลยมาให้เซอร์วิสซะเลยแล้วจริงๆโดยรวมมันเหมือนกันไหมโดยพื้นฐานถ้าจะเป็นตัวเครื่องครับเหมือนกันเครื่องแต่ถ้าเกิดอย่างเป็น 2SZ อย่างเงี้ยเกียร์ก็เหมือนกันแต่ว่าอาจจะมีอัตราทดบางตัวบางเกียร์ที่มันจะแบบชิดกว่าอะไรอย่างงี้ถ้าตัวพื้นฐานเครื่อง 2ZZ 2ZR 2GR มันจะพื้นฐานเดียวกันหมดเลยครับเป็นเครื่องแรงม้าเท่ากันแต่ถ้าบางเบอร์ชัวร์แรงม้าต่างกันมาอาจจะอยู่ที่การปรับแต่งกล่องอันนี้คันลื่นนะเบาๆนี่อย่าง 3S อยู่เนาะ 3S นะอันนี้โหวางไปตั้ง10 ปีใช่ไหม10 กว่าปีอย่างบอดี้ขับหน้าอย่างนี้ถ้าเราวาง 2GR ได้ไหมก็ได้ครับผมว่าเผลอๆน้ำหนักพอๆกันเลยน้ำหนักก็พอกับ 3S นะผมว่านะเพราะว่า 3S มันเป็นเสื้อเหล็กแล้วเกียร์อะไรชนได้เหมือนกันก็คือแล้วแต่เลย MR2 ก็ได้เอาเกียร์ 3S ชนได้เลยเพราะว่าพี่มีตอนแรกเขาก็เหมือนที่มีโปรเจกต์อยากจะวางของยาเหมือนกันคิดเหมือนกันใช่ไหมคิดเหมือนกันแต่ในถ้ากับว่า 2GR ก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะในอู่ก็วันนี้พี่ธรเขาเรียกให้พามาสัมผัสคันนี้ที่มันเสร็จแล้ว MRS 2GR วันนี้ก็ขอบคุณมากถ้าเกิดใครอยากจะทำแบบนี้ติดต่อได้ทางไหนอ่ะก็ติดต่อมาได้ทางเบอร์เลยครับ0818255847ครับแล้วก็อีกเบอร์0855199429ครับหรือว่าทางในเพจ Facebook ก็ได้ครับทอนโตอาครับผมก็ปรึกษาโตหรือก็พี่ธรก็ได้เพราะว่ามันต้องมาเห็นด้วยตัวเองด้วยแล้วมาคุยก่อนเพราะว่ามันก็ค่อนข้างรายละเอียดเยอะเนาะบางทีเราคุยกันผ่านแอปผ่านอะไรมายังแบบ
มันยังไม่ค่อยถึงอะถ้าแบบมาที่อู่มาเจอมาคุยมาเห็นแบบบรรยากาศมาเห็นตัวเครื่องมาเห็นอะไร พอดูแล้วมันมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะ แล้วความประสงค์ไม่เหมือนกัน ถ้าอย่างคันนี้ดูแล้วอาจจะมีซิ่งหน่อยก็อาจจะจบง่ายกว่า แต่อันนี้คือต้องการเดิมอีก เดิมก็จะยากอีกกลายเป็นว่าทำรถเดิมมายากกว่าทำรถ ทำรถโม It's me in the road somewhere. No destination on my mind, just chasing peace. I rarely find the world goes silent when I dread out here. I feel a bit alone. ของเล่นเยอะพี่ทอนนี่ซิลิก้านี่ก็ยังมีคนเล่นมีคนมาเซอร์วิสอยู่โอ้นี่เกียวโต รถได้นะครับ เหมือนกันเหมือนยุคก่อนเราจะทำเป็นแบบนี้เห็นไหมมีขึ้นด้วยเห็นไหมเนี่ย อ๋อ มีหมุนเป็นนวดได้ครับ อ๋อ ฮะปีนเกียร์ได้ฮะเนี่ยอ๋ออันนี้อ๋อนี่มันเป็นดาวเนี่ยเหรอแล้วเอาขึ้นตรงไหนพี่ทอน ข้างล่างนี่อัพอยู่ข้างล่าง อ๋ออัพอยู่ ข้างล่างทำไม อ๋ออัพอยู่ฝั่งนี้ข้างหลัง ครับ มีอัพมีดาว มีอัพมีดาวมันจะวิ่งได้แค่2เกียร์ตอนรถอยู่กับที่ อันนี้สมัยยุคก่อน ยุคก่อนเป็นเครื่องตัวนี้เป็น3 SD Record Turbo 3 เอสเล็กคอยโทโบ ครับเกียวโตรถโรงงานเขามีระบบนี้เราก็เอาระบบนี้มาใช้ แสดงว่าตอนแรกมันไม่ เรามาตัดยุคก่อนๆนะมันตัดออกแล้วเอานี่LEDมาแปะใส่เข้าไป อ๋อพี่ก็ทำให้ระบบมันวิ่งได้ เอาระบบนะ ให้มันกลับมาใช้ได้ เขาจะไม่มีตรงนี้เขาวิ่งเฉยๆเขาจะไม่มีเล่นโหมด M หนึ่งเรา อ๋อก็คือจะเล่นโหมดเอ็มไม่ได้ คนอื่นส่วนใหญ่เนี่ยมันต้องเอาไอ้ด้ามรุ่นก็เครื่องมาแล้วมาวางแล้วทำตรงนี้ใหม่ใส่เข้าไป นี่มันจะมีโหมด M ใช่ไหม ได้โหมด M คือถ้าเป็นออโต้ธรรมดาก็ วิ่ง ปก ตำแห ติ น่งดีธรรมดา ครับ แต่คือถ้า M มันไม่มีผลักขึ้นผลักลงตรงนี้ใช่ไหมมันก็ ไม่มีรุ่นนี้ ต้องไปกดตรงนี้แทน ใช่กดตรงนี้แทน นี่พี่ก็ทำให้มันกลับมาใช้ได้ ครับให้มันใช้ได้เหมือนเดิมแล้วก็ขายพวกเนี้ยขาย เออ งานอย่างเงี้ย เออ ขายงานตรงนี้ เอาระบบเดิมให้มันกลับมา ใช่ ได้มากที่สุด ได้รถเขามียังไงเราให้มันได้เหมือนที่เขารถแท้ๆเขา เครื่องเซอร์กิตแคมแหลมเปี้ยวเลย 1N พี่ทอดเขา 1N เป็นหลัก อลูมิเนียมแล้วคัด ERP Racing อย่างเงี้ย เซอร์กิตพี่ทอนเขาจะชุดเต็มหน่อย แล้วท่อไอดีเราต้อง ไอดี2ก็แซด อ๋อ แล้วเราก็ทำชุด ใส่กันใช่ ชุดไอ้นี่มันดีต่างกันกับ 1N ยังไง มัน ท่อมันใหญ่กว่า ท่อมันใหญ่กว่าดูดอากาศได้เยอะกว่า ท่อใหญ่กว่าแล้วก็ทำเครื่องมันต้องเขาเรียกนะคำนวณความยาวของรันเนอร์ อ๋อ รอบมันลึกอันนี้มันรอบมันได้ที่เราต้องการเลยเอา อ๋อต้องการรอบลึกๆของไอ้ ความยาวของรันเนอร์ของ2ก็แซดลิ้นฮอนด้าเหมือนกันนะลิ้นฮอนด้าเหมือนกัน มีลิ้นฮอนด้าด้วย เออ นี่เตรียมเป็นอันนี้เป็นที่ประกอบนะ ที่ประกอบเขาเลย ลูกทุ่งเหรอพี่ ลูกทุ่งแต่แรงไงพี่ทอนส่วนใหญ่ก็จะอยู่เซอร์กิตอันนี้ก็มีทำเครื่องจริงมาหน้าใช่ไหมครับ นี่มีกี่ฮอนด้า อ๋อ อันนี้ก็มีอีกนี่ หัวแหลมเปี้ยวเลยอ่ะโอ้กำลังอัดเท่าไหร่เนี่ยพี่ทอน นี่เท่ากับ13กว่า 13 กว่าโอ้โห เป็นนั่นแหละ2แซดเขาเป็น1,600 อันนี้2 Z อ่ะพี่ ครับ2แซดแต่หมดสโตก โทสโตกเอา หมดสโตกเอา แต่ดูหัวดิหัวลูกโคนแหลมอะ บอกใหม่ นี่คันของ M2 เครื่อง 2GR เข้ามาแล้ว แต่พี่ทอนก็จะไม่ได้ซื้อเตรียมๆมาใช่ไหมถ้าเกิดมีลูกค้าก็ถึงจะไปหาเอามาอ๋อแต่ตอนแรกเมื่อกี้เจอเป็น 4GR พี่ทอนบอกว่าไม่เวิร์กใช่ไหมอันนั้น 4GR มันเป็นฉีดตรง มันเป็นฉีดตรง แล้วมันแค่ 2,500 เองไง อ๋อ CC มัน 2,500 ฉีดตรง 4GR มันจะมี 4GR อ่า เครื่อง 2,500 แล้ว 3GR เครื่อง อ่า 3,000 แล้วก็มี 2GR ดูเลขไม่ได้นะ ดูเลขไม่ได้ ต้องจำเอาแล้วกัน ดูเลขไม่ได้นะ คือเราเอาตัว CC เยอะสุดแหละ ครับ อ๋อเนี่ยอันนี้เป็น 4GR แต่ 4GR IS 250 อ๋ออยู่ใน IS 250 ก็เลยเป็น 2,500 ครับ 4GR แต่พี่ทอนบอกว่า CC มันน้อย มันไม่สะใจ โอ้ เราต้อง V6 3,700 ใช่ไหม ใช่โอ้ 3,500 สิ ใช่ไหมเดิม เขาทำเป็น3,700 ๆเออ ไม่ยาก 3,500 เดิมๆ 3,500 แล้วก็สามารถขยายไป 3,700 ได้เนี่ยพี่ทอนเตรียมแล้วเนี่ยเขาเดี๋ยวจะ
เอาเครื่องไอ้มาทูลงแล้ววันนี้ออกมาจากทางใต้ด้วยเนาะแต่ผมว่าถ้าเป็นจากที่ลองขับเลยถ้าเป็น 2TR น่าจะสามารถขับใช้งานได้สบายเมื่อกี้พี่ธรบอกว่าเห็นไหมเห็นรอยผ่าตัดไหม พี่ธรบอกว่าปั๊มน้ำมันเครื่องซิ่งไม่ได้กินหรอกอันนี้มันเป็น1Nที่แบบตัวปรับน้ำมันเครื่องมันใหญ่แล้วมันใส่ด้วยกันได้แต่ข้างบนมันใส่ด้วยกันไม่ได้พี่ธรก็เลยทำการตัดต่อซะไม่ต้องใช้ปั๊มซิ่งครับ Under my feet, windows down the cold night air. ไอพี่ชายผมอยากได้ ให้พี่ชายดู ตัวเนี้ย เนี่ยสุดท้ายแม่งไม่มีบูธต้องไปกึ่งบูธอย่างนี้หมดเลยเนี่ย อะไรมันไม่มีเลยใช่ไหมพี่ธร ไม่มีเดี๋ยวลูกหมากแหลกนะเบิกใหม่8,000นะนี่8,000แค่นี้5,000กว่านะ2 อันนะ แล้วยังเบิกได้ ก็ไม่กล้าเบิกอ่ะ2 อันนี่แม่งก็10,000 กว่า15,000แล้วลูกหมากแหลกหาเลย แค่ลูกหมากแหลกกันนะ ไอเครื่องไม่น่ามีปัญหาแล้วเพราะมันก็อยู่ใช่ไหม อยู่ แต่ปัญหาคือช่วงล่างอย่างเงี้ยพี่ธร โอ้โหมันเป็นลิงก์เยอะรุ่นใหม่มันหนู ลิงก์มันเยอะ ใช่ เนี่ยพี่ชายผมอยากได้เนี่ยไออะไรนะไออะไร เอา LS 400 ครับ400 อันนี้น่าจะ อันนี้ตัวสุดท้ายออโต้5 สปีด1 ยูยังไม่วี เนี่ยมันอยากได้มันจะมีตัวใหม่เลยที่เป็นไฟรวมกันอันนี้เป็นไฟแยกมันอยากได้ จะมีตัวใหม่ VAP ไง มาดูข้างหลังเนี่ยข้างหลัง พี่ธรบอกอะไรช่วงล่างปวดหัวเลย นี่แหละยางฮิ้วของไทยมีต้องทำเป็นเหมือนรถแข่งหมดแล้วเนี่ยมันจะเป็นรถแข่งหมดแล้วเนี่ย มันต้องทำยูริเทนเลย ก็มันไม่มีอ่ะ ก็อย่างว่ารุ่นนี้ถ้าตอนทำเชียร์กงก็คือตัดเอาเครื่องเดียวอ่ะใครจะเอาพวก ถูก อะไรมาเพราะบอดี้บ้านเรามีน้อยอ่ะ เนี่ยบูธไอ้นี่ต้องมาแก้เนี่ยนะถ้าเป็นจอยเนี่ยทำใหม่หมดเลยเนี่ยแปลงอะไรมาเข้าไปเนี่ย คือต้องหาเทียบอย่างเดียว ครับ ของเดิมมันไม่ค่อยมี ต้องมาของแท้ขายทั้งปีอะพี่ซื้อไหวอันเป็น10,000เนี่ย ถ้าเบิกก็คือมาทั้งยกชุดอ่ะ ใช่ เหมือนทำเอาผ่านไวไฟไปแล้วเขามายกปีกนกเหมือนกันนะยกปีกพวกเนี้ย ผมว่าแม่งทำหมดเนี่ยเพราะว่าแม่ง200,000อยู่แล้วนะคือของใหม่แท้ขนาดลูกหมากแหลกก็ยังขนาดนั้นแล้ว ก็เราก็เลยใช้แปลงเอา ครับ คือถ้ามีมันก็เบิกใหม่เดียวครับพี่ธร ใช่ เรียบร้อย เป็นไงบ้างครับกับ MRS 2 GR Project สุดแปลกด้วยเกียร์ DSG จากซิโลโคครับ ได้ทั้งความฉลาดของเกียร์ แล้วก็ทอร์กหนักของ 2 GR แล้วรถเบาๆหน้าไวมากก็ขับสนุกนะ ใครชอบโปรเจกต์แบบนี้นะครับ สนใจโปรเจกต์แบบนี้ก็ลองสอบถามพี่ธรดูได้ครับ ถ้าไม่เอาเกียร์ DSG ก็ลองถามพี่ธรว่าถ้าเป็นเกียร์ MR2 แล้วจะเป็นยังไง เพราะ 2 GR ดูเดิมๆดิมีแค่กล่อง Max ECU 280 ม้าแล้วเหลือเฟือเลย โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของ Stay Metal วันนี้เพ่นแล้ว บ๊ายบาย Engine hum in the quiet street. City lights moving under my feet. Windows down the cold night air. Just me in the road somewhere. No destination on my mind, just chasing peace. I rarely find the world go silent when I dread out here. I